ไปท่าไหนดีวะท่ามหาราชกำลังมาครับอีก2 นาทีนะครับ2 นาทีแล้วถ้าพี่ไปเอเชียทีตอนนี้ได้ไหมได้ครับอีกประมาณ10 นาที15 นาทีได้แล้วเอเชียทีมันไอเนี่ยมันหมดกี่โมง